คืนที่2 เพื่อนเรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของต้นที่เขาได้ประสบกับตัวเองเมื่อหลายปีก่อนมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนสนิทของเขาที่จากไปด้วยโรคร้ายและนำไปสู่เหตุการณ์สยองขวัญสมัยที่ต้นอยู่มัธยมปลายมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อว่าไผ่เข้ารับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนื่องจากว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเท่าที่เขาจำได้ไผ่เคยพูดเรื่องที่เป็นมะเร็งให้ฟังอยู่ครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้จริงจังนักเขาเลยคิดว่าเป็นเพียงเรื่องล้อเล่นเหมือนที่ไผ่ชอบอำอยู่เสมอพอจบมัธยมทุกคนแยกย้ายไปเรียนต่อทำให้ไม่ได้ติดต่อกันมากนักและเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานเขาก็ได้ทราบว่าการรักษาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นผลดีนักสุดท้ายมะเร็งก็ลุกลามรุนแรงจนเกินกว่าจะรักษาได้ต้นรู้ว่าเวลาของไผ่เหลือไม่มากแล้วเขาจึงชวนเพื่อนๆไปเยี่ยมไผ่ด้วยกันที่โรงพยาบาลหวังว่าจะช่วยให้ไผ่มีกำลังใจและต่อสู้กับโรคร้ายที่กำลังเผชิญอยู่ต่อได้ภาพจำของไผ่คือเด็กหนุ่มอ้วนผิวขาวมีลักยิ้มผู้ร่าเริงและเป็นคนสร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนในกลุ่มอยู่เสมอแต่ภาพที่เห็นตรงหน้าแทบไม่เหลือเคราโครงเดิมของไผ่ที่ต้นเคยรู้จักเลยสักนิดร่างกายผายผอมจนแก้มตอบผิวขาวซีดแต่รอยยิ้มที่อยู่บนใบหน้านั้นเป็นสิ่งเดียวที่ยังคงเหมือนเดิมต้นกล่าวคำทักทายให้กำลังใจว่าไผ่ไม่ตายง่ายๆหรอกตามภาษาเด็กหนุ่มที่สนิทกันไผ่ที่ได้ยินพยายามลุกขึ้นนั่งจะพูดคุยเมื่อเห็นเพื่อนๆพากันเข้ามาเยี่ยมบรรยากาศที่คุ้นเคยเหมือนตอนสมัยมัธยมปลายทำให้พวกเขาอดพูดคุยเรื่องเก่าๆไม่ได้ตลอดระยะเวลาที่ได้พูดคุยรำลึกถึงความหลังกันต้นสังเกตเห็นว่าไผ่ยิ้มอย่างมีความสุขอยู่ตลอดและเวลาล่วงเลยไปหลายชั่วโมงก็ใกล้ได้เวลาที่หมอตรวจอาการของไผ่อีกครั้งเพื่อนๆจึงลากลับแล้วก่อนที่ทุกคนจะไปไผ่ได้เอ่ยขอบคุณทุกคนและเขาดีใจมากแค่ไหนที่ได้เป็นเพื่อนกับทุกคนเพื่อนๆจึงปลอบใจให้ไผ่รีบรักษาตัวให้หายไวๆทุกคนรออยู่แล้วจะได้มาพบปะกันเหมือนเดิมซึ่งไผ่ก็ได้ตกปากรับคำว่าจะไปหาขณะเดินทางกลับในใจของต้นเตรียมใจเอาไว้แล้วบ้างส่วนหนึ่งว่ามันเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายของพวกเขาเมื่อเวลานั้นมาถึงจริงๆมันก็อดรู้สึกใจหายไม่ได้เพราะหลังจากที่เขาและเพื่อนๆไปเยี่ยมได้ไม่นานนักก็มีสายโทรมาแจ้งให้รู้ว่าไผ่เสียชีวิตแล้วงานศพถูกจัดขึ้นที่วัดละแวกบ้านของไผ่ซึ่งไกลจากบ้านของต้นพอสมควรทำให้เขาไม่สามารถมาในวันรดน้ำศพได้กว่าจะได้ไปอีกทีก็คือวันเผาซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่จะส่งไผ่ไปสู่ภพภูมิที่ดีบรรยากาศในงานดูเศร้าหมองโดยเฉพาะครอบครัวของไผ่เขาถือโอกาสเข้าไปไหว้ศพเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่พิธีสวดเพื่อฌาปนกิจในพิธีการเปิดโลงให้ญาติได้ดูหน้าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเผาตนและเพื่อนๆจึงถือโอกาสนี้เข้าไปดูหน้าของไผ่เป็นครั้งสุดท้ายพ่อกับแม่ของไผ่ร้องไห้ปานจะขาดใจที่ได้เห็นสภาพของลูกชายเขาเองก็พยายามกลืนก้อนสะอึกและเบือนหน้าไปทางอื่นเมื่อถึงเวลาสัปเหร่อปิดฝาโลงเพื่อให้เหล่าญาติได้วางดอกไม้จันทร์ก่อนจะทำพิธีเมื่อถึงคราวของต้น
เขาได้เดินเข้าไปเคาะโลงศพของเพื่อนเบาๆไปสู่สุคตินะภัยไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าตอนนั้นมีสายลมเย็นเยือกวูบหนึ่งพัดมาจนทำให้ต้นรู้สึกขนลุกและถ้าไม่ได้หูแว่วไปเองเขาได้ยินเสียงเบาๆบางอย่างดังตามมากับสายลมถึงแม้จะฟังได้ไม่ชัดแต่ทว่ากับคุ้นเคยแล้วจู่ๆก็มีเสียงเคาะดังขึ้นทั้งที่เขากับเพื่อนๆที่อยู่ตรงนั้นก็ไม่ได้เป็นคนเคาะแล้วแต่เขารู้สึกได้ว่าเสียงมันดังมาจากด้านในของโรงเมื่อหันมามองหน้าเพื่อนๆโดยไม่ได้นัดหมายทำให้แอบคิดว่าคงไม่ใช่เขาคนเดียวที่ได้ยินและนั่นทำให้พวกเราทั้ง3 คนที่มาด้วยกันรีบเดินลงจากตรงนั้นด้วยความรู้สึกขนลุกเฮ้ยพวกมึงได้ยินใช่ไหมวะมึงก็ได้ยินเหมือนกันมึงก็ได้ยินใช่ไหมวะไอ้หนึ่งเฮ้ยออกมานี่ก่อนเลยออกมามึงนี่ก่อนนะไม่เคยได้ยินหรอที่เขาบอกว่าเวลาได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเขาห้ามทักจากสีหน้าท่าทางทำให้ต้นแอบสงสัยที่เห็นหนึ่งดูกระวนกระวายแปลกๆหนึ่งบอกปัดด้วยท่าทีร้อนรนแล้วลากเพื่อนทั้งหมดออกมาจากตรงนั้นต้นได้เอ่ยขึ้นว่าภัยอาจจะมาขอบคุณที่พวกเรามาส่งเป็นครั้งสุดท้ายแต่เมื่อหันไปเจอสีหน้าของหนึ่งที่ซีดเผือดจึงไม่ได้พูดอะไรต่อหลังจากตกลงกันว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้วพวกเขาทั้ง3 คนจึงเดินกลับเข้าไปบริเวณงานต่อเมื่อถึงเวลาพิธีเผาชาปนกิจศพของไผ่ต้นเมื่อมองควันไฟสีดำที่พวยพุ่งออกมาจากเมนแล้วยืนไว้อาลัยอยู่ครู่หนึ่งในใจคิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ร่วมกันมากับเพื่อนคนนี้อีกใจก็ยังนึกถึงเสียงเคาะโลงที่ได้ยินตอนวางดอกไม้จันทร์เมื่อจบพิธีผู้ร่วมงานคนอื่นๆต่างพากันทยอยกลับบ้านเมื่อร่ำลาคนอื่นๆเรียบร้อยต้นได้ตะโกนบอกเพื่อนๆให้รีบขึ้นรถแมนและหนึ่งที่ติดรถเขามากำลังเดินกลับมาขึ้นรถและชักชวนกันไปหาอะไรกินก่อนกลับแมนและหนึ่งหันมาให้สัญญาณว่ารับรู้แล้วก่อนพวกเขาทั้งหมดจะขึ้นรถเตรียมออกเดินทางในตอนนั้นเองตนก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศแปลกๆความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามีใครบางคนอยู่ด้วยใกล้ๆความเย็นเยือกบริเวณหลังคอทำให้ขนทั้งกายลุกชันแต่ดูเหมือนจะมีเพียงเขาคนเดียวที่รู้สึกได้เพราะแมนและหนึ่งไม่ได้มีท่าทีอะไรแปลกๆเลยไม่เพียงเท่านั้นขณะที่กำลังออกเดินทางเขายังรู้สึกว่ามีใครบางคนนั่งอยู่ด้านหลังตรงเบาะผู้โดยสารทั้งที่ด้านหลังนั้นมีแมนนั่งอยู่เพียงลำพังฝั่งด้านข้างของคนขับเขาคอยชำเลืองมองกระจกมองหลังโดยหางตาอยู่เป็นระยะราวกับมีเงาร่างของใครบางคนนั่งอยู่ความรู้สึกขนลุกและอึดอัดทำให้เขาอยากจะหันไปมองให้รู้แล้วรู้รอดว่ามันคืออะไรในจังหวะที่รถติดไฟแดงเขาก็ถือโอกาสหันกลับไปมองที่ตรงนั้นแต่กลับพบเพียงความว่างเปล่าบางทีอาจจะเป็นเขาที่ตาฝาดไปเองหรือคิดมากก็เป็นได้ต้นถอนหายใจเบาๆก่อนจะตั้งสติแล้วขับรถออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งรถมาจอดที่ร้านอาหารกึ่งผับแห่งหนึ่งซึ่งเป็นร้านประจำของพวกเขารวมถึงไผ่ด้วยแมนเอ่ยกับพนักงานร้านว่ามากัน3 คนพนักงานคนนั้นทำหน้างงๆก่อนจะเอ่ยถามย้ำอีกรอบเหมือนไม่แน่ใจสิ่งที่ได้ยินแมนย้ำคำพนักงานจึงพยักหน้ารับแล้วเดินพาพวกเขาทั้ง3 คนไปที่โต๊ะด้านในเมื่อพวกเขาสั่งอาหารเสร็จพนักงานอีกคนก็เดินเข้ามาเสิร์ฟน้ำแล้วในตอนนั้นเอง
ตนได้สังเกตเห็นความผิดปกติเมื่อแก้วน้ำที่นำมาเสิร์ฟมี4 ใบเขาจึงทักพนักงานสาวไปเธอทำท่าทางงุนงงพลางหันซ้ายมองขวาแล้วเอ่ยขอโทษออกมาว่าตาฝาดไปเห็นมากัน4 คนก่อนจะก้มศีรษะขอโทษอีกครั้งแล้วเดินจากไปถึงแม้เขาจะแอบรู้สึกไม่ค่อยดีนักแต่ก็ไม่อยากคิดมากเกินไปเขาเหลือบไปเห็นสีหน้าของหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าจะวิตกกังวลทำท่าเหมือนอยากจะบอกอะไรสักอย่างแล้วแมนก็พูดปลอบใจเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากรับประทานอาหารกันได้สักพักต้นก็รู้สึกปวดท้องหนักขึ้นมาจึงขอตัวไปห้องน้ำในขณะที่กำลังเดินอยู่นั่นเองเขาก็รู้สึกว่ามีใครบางคนเดินตามมาอยู่แต่เมื่อเขาหันหลังกลับไปมองก็ไม่พบใครเขาจึงเดินต่อไปมาถึงห้องน้ำเขาตรงไปยังห้องน้ำด้านในสุดขณะกำลังทำธุระส่วนตัวพลางเล่นมือถือไปด้วยในความเงียบนั่นเองอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องน้ำก่อนที่จะมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นในใจของเขาคิดแค่ว่าก่อนหน้านี้เขาก็ยังเห็นห้องอื่นๆว่างอยู่ต่อให้ถึงแม้จะเต็มเขาก็เพิ่งเข้าได้ไม่นานก็ไม่น่าจะถึงขนาดเคาะเรียกกันเขาจึงถอนหายใจพร้อมทั้งตะโกนออกไปว่ากำลังใช้งานห้องนี้อยู่โดยน้ำเสียงที่สุภาพที่สุดเสียงเคาะประตูเงียบไปแต่ทว่าเสียงฝีเท้าของใครคนนั้นที่ยังดูเหมือนจะวนเวียนอยู่ข้างหน้าห้องน้ำไม่ไปไหนและเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกรอบต้นเริ่มจะหงุดหงิดแต่ก็พยายามจะเก็บอาการเอาไว้เขาคิดในแง่ดีว่าเมื่อครู่นี้อาจจะเป็นเพราะเขาพูดเสียงเบาเกินไปคนข้างนอกจึงไม่ได้ยินเสียงเคาะประตูยังดังอยู่ไม่หยุดเขาจึงตะโกนออกไปเช่นเดิมด้วยน้ำเสียงที่เริ่มจะไม่สบอารมณ์นักฉับพลันอยู่ๆไฟในห้องน้ำก็เกิดกระพริบติดดับพร้อมกับเสียงเคาะประตูที่ดังขึ้นเรื่อยๆไม่เป็นจังหวะเขาเริ่มทำอะไรไม่ถูกก่อนจะรีบใส่กางเกงจากเสียงเคาะประตูกลายเป็นเสียงทุบดังๆนี่มันเรื่องอะไรกันต้นได้แต่สะบัดในใจโดยไม่ได้พูดอะไรออกไปคำพูดของหนึ่งก้องเข้ามาในหัวเรื่องที่ว่าเวลาได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอย่าไปขานรับแจ่มชัดขึ้นมาความกลัวเริ่มแผ่ซ่านไปทุกอนูจนเขาไม่กล้าขยับกายหรือแม้แต่จะหายใจแรงๆมันผิดธรรมชาติเกินไปไม่น่าใช่ฝีมือมนุษย์แล้วในใจก็อดคิดไม่ได้ว่าหรือนี่จะเป็นวิญญาณของไผ่ตามมาจริงๆแสงไฟกระพริบถี่ขึ้นก่อนจะดับสนิทต้นสะบัดด้วยความตกใจรอบข้างเหลือเพียงแค่แสงไฟจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือเพียงอย่างเดียวแต่แล้วก็ต้องสะดุ้งเมื่อเสียงได้ดังขึ้นมาอีกครั้งเสียงทุบประตูราวกับจงใจกระแทกให้บานประตูเปิดออกพร้อมกับเสียงร้องในคอต่ำๆต้นเริ่มพนมมือแล้วท่องบทสวดมนต์เท่าที่พอจะจำได้ในตอนนี้เขาไม่รู้เลยว่าบทสวดไหนที่จะทำให้หลุดพ้นจากสถานการณ์นี้ได้ความกลัวเริ่มกัดกินลึกเข้าไปในความรู้สึกเสื้อผ้าเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อทั้งตัวเสียงทุบประตูสลับกับเสียงร้องของเจ้าสิ่งนั้นยังคงดังอยู่เรื่อยๆแต่จู่ๆเสียงเคาะประตูก็เงียบไปกลายเป็นเสียงฝีเท้าเดินอยู่รอบๆขึ้นมาอีกครั้งแทนหลังจากสวดมนต์อยู่พักใหญ่ไฟในห้องน้ำก็ติดขึ้นมาอีกครั้งกลายเป็นเสียงเรียกของหนึ่งแทนราวกับสวรรค์มาโปรดต้นรีบเปิดประตูออกไปหาหนึ่งแล้วก็ได้พบกับหนึ่งที่ดูหน้าตาแตกตื่นไม่ต่างกันกับเขาก่อนจะทำท่าโล่งอกเมื่อเห็นว่าเขายังปลอดภัยดีต้นตัวสั่นด้วยความตกใจและหวาดกลัว
หนึ่งสังเกตเห็นอาการของเพื่อนได้จึงตบบ่าพร้อมพูดปลอบก่อนที่ทั้งสองจะออกมาจากตรงนั้นแล้วกลับไปที่โต๊ะต้นไม่สนใจอะไรอีกแล้วนอกจากจะลากเพื่อนๆขึ้นรถแล้วพาไปส่งบ้านโดยเร็วที่สุดระหว่างทางกลับบ้านไม่มีเสียงสนทนาอะไรระหว่างพวกเขาเลยแม้แต่น้อยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องน้ำยังไม่ทันได้เล่าให้ใครฟังกลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อแต่แล้วขณะขับรถไปได้สักพักสายตาก็แอบเหลือบมองไปทางกระจกมองหลังเห็นได้ชัดว่าทางด้านหลังของเขาข้างๆของแมนมีเงาสีดำคล้ายกับรูปร่างของคนนั่งอยู่ด้วยสีหน้าของต้นเปลี่ยนไปฉับพลันพยายามตั้งสติขับรถต่อเขาไม่ได้คิดไปเองจริงๆมีอะไรบางอย่างตามพวกเขามาไม่สิมันกำลังตามเขามาเมื่อส่งแมนลงที่บ้านแล้วขณะต้นขับรถไปยังปลายทางต่อไปหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างๆเขาก็เอ่ยถามถึงเหตุการณ์ในห้องน้ำออกมาเขาจึงเล่าให้เพื่อนฟังทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อเล่าจบหนึ่งได้แต่รับฟังและนิ่งเงียบไปก่อนจะเอ่ยถามขึ้นมาว่าที่งานศพได้ยินได้ทักหรือพูดอะไรแปลกๆก่อนกลับไหมเขาจึงนึกอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงตอบไปว่าช่วงตอนที่เคาะโลงเขาได้ยินเสียงเคาะโลงตอบกลับมาจากในโลงส่วนเสียงที่ได้ยินไม่ชัดนั้นเขาไม่ได้บอกออกไปเพราะน่าจะเป็นเพราะหูฝาดซะมากกว่าเขายังบอกหนึ่งต่ออีกว่าตอนกลับก็แค่เรียกให้ทุกคนขึ้นรถก่อนที่จะไปแวะกินข้าวนั่นแหละหนึ่งทำท่าเหมือนรู้สาเหตุต้นตอของเรื่องแล้วก่อนจะบอกกับเขาว่าเวลาที่เรียกใครขึ้นรถให้เรียกชื่อคนที่จะขึ้นด้วยเขาถือกันไม่อย่างนั้นอาจจะมีบางสิ่งที่ไม่ได้รับเชิญตามมาด้วยโดยเฉพาะในสถานที่แบบนั้นนี่ถือว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่ตามมาแค่ตนเดียวที่จริงแล้วหนึ่งเองก็เห็นบางสิ่งตามมาตั้งแต่ตอนที่มาถึงที่ร้านอาหารแล้วกะจะบอกอยู่แต่ต้นมาเข้าห้องน้ำเสียก่อนพอหายไปนานก็อดห่วงไม่ได้เลยตามเข้าไปดูต้นคิดในใจว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาคงจะไม่เชื่อที่หนึ่งพูดแต่เป็นเพราะที่ได้เจอกับตัวเองจังๆทำให้ตอนนี้เขาเชื่อสนิทใจแล้วว่าผีมีอยู่จริงนี่อาจจะเป็นเพราะไผ่มาทวงสัญญาที่ให้ไว้วันสุดท้ายที่โรงพยาบาลประจวบกับจังหวะที่เขาเรียกทุกคนขึ้นรถมาลอยๆอีกเมื่อหนึ่งได้ฟังที่ต้นพูดก็เงียบไปครู่หนึ่งทำท่าเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ก่อนจะเอ่ยว่าต้นเข้าใจผิดนี่ไม่ใช่ไผ่ที่ตามมาประโยคเดียวของหนึ่งทำเอาเขาถึงกับสั่นสะท้านขนลุกทั่วทั้งตัวถ้าไม่ใช่วิญญาณของไผ่แล้วที่ตามหลอกเขาคือใครกันล่ะหนึ่งเสริมขึ้นมาอีกว่าตอนที่เข้าร้านอาหารเขาเห็นผีตนนี้ลางๆลักษณะของมันไม่ใช่ไผ่อย่างแน่นอนแต่น่าจะเป็นสัมภเวสีแถวนั้นตามมาขอส่วนบุญจึงแนะนำต้นให้ตอนเช้ารีบไปทำบุญซะเมื่อหนึ่งลงจากรถไปแล้วต้นเสียวสันหลังว่านี่เขาต้องอยู่กับมันบนรถเพียงลำพังหรือนี่ตลอดระยะทางกลับบ้านเขาขับด้วยความระมัดระวังในใจภาวนาตลอดว่าขอให้ปลอดภัยแล้วรับปากผีตนนั้นว่ารุ่งเช้าเขาจะรีบไปวัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ทันทีเมื่อถึงบ้านอย่างปลอดภัยต้นรีบไขกุญแจเข้าบ้านแล้วปิดประตูล็อกก่อนอย่างแน่นหนาเขาค่อยๆเดินไปแง้มผ้าม่านก่อนจะพบว่าเงาดำๆรูปร่างคล้ายกับคนนั้นยืนนิ่งอยู่หน้าบ้านกำลังจ้องมาด้านในของบ้านเขารีบปิดพลางถอนหายใจโชคดีที่ผีไม่สามารถเข้ามาในบ้านได้แล้วค่ำคืนนี้ก็ผ่านไปด้วยความวิตกกังวลจนทำให้เขานอนหลับได้ไม่เต็มที่นัก
เช้ารุ่งขึ้นตนรีบไปวัดพร้อมทำบุญอุทิศส่วนกุศลตามที่รับปากกับผีตนนั้นไว้ เมื่อได้ทำบุญแล้วเขารู้สึกสบายใจขึ้นหันมองไปรอบๆก็ไม่รู้สึกว่าเจ้าสิ่งนั้นอยู่ใกล้ตัวแล้ว ด้วยอาการเพลียเนื่องจากนอนน้อยเขาคิดว่าจะกลับบ้านไปนอนต่ออีกสักหน่อยขณะขับรถอยู่นั้นเองก็มีเสียงเรียกดังขึ้นข้างหูของเขา ต้น ครับเขาเผลอตอบรับไปก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าตัวเขาเองขับรถอยู่คนเดียวแล้วเสียงที่คุ้นเคยนั้นเขาจำได้แล้วว่าตอนนั้นที่เมนเผาศพเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงของใครและใช่ตอนที่เขาเรียกทุกคนขึ้นรถก็ไม่ได้มีเพียงผีตนนั้นที่แอบขึ้นมาเมื่อตนเริ่มนึกขึ้นได้เขาก็แทบควบคุมสติไม่อยู่พยายามประคองพวงมาลัยรถให้มั่นแต่แล้วจู่ๆก็มีรถฝ่าไฟแดงขับพุ่งตรงเข้ามาก่อนเสียงเดิมจะแทรกเข้ามาในห้วงความคิด ไปอยู่กับเราเนาะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอให้โชคดี คืนนี้ผีหลอก สวัสดีค่ะ